ความแข็งแกร่งของชีวิตการฝึกความแข็งแกร่งของชีวิต ความแข็งแกร่งนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีอยู่ในโลกที่แสนจะยุ่งยาก สำหรับผู้ที่จะบวชชั่วคราวก็เป็นการฝึกความแข็งแกร่งสำหรับจะออกไปเผชิญกับชีวิตอย่างคฤหัสถ์ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีผลคุ้มค่า บางคนเกิดในครอบครัวที่อ่อนแอไม่ค่อยจะได้พบกันกับความแข็งแกร่งย่อมจะมีปัญหา ที่มีความแข็งแกร่งไม่พอฉะนั้นการได้มาบวชเพื่อฝึกความแข็งแกร่งเสียบ้างก็จะเป็นการดีขอให้สนใจในส่วนนี้ส่วนความแข็งแกร่งตลอดไปถึงการบรรลุพระนิพพานนั่นก็อีกความหมายหนึ่งเดี๋ยวนี้ขอให้ได้ในส่วนที่ต้องการเฉพาะหน้ากันก่อนขอให้ทุกคนสนใจบทเรียนที่เรามีอยู่สำหรับฝึกฝนกันที่นี่ซึ่งก็คำที่พูดกันติดปากกินข้าวจานแมวอาบน้ำในคูนอนกุฏิเล่าหมูฟังยุงร้องเพลง นี่มันก็เป็นเรื่องฝึกความแข็งแกร่งทั้งนั้นแต่เราจะพูดถึงความแข็งแกร่งทางกายกันเป็นพิเศษ อยู่อย่างที่ต้องมีความแข็งแกร่งอดทน นี่ก็เป็นหลักในพระศาสนานี้ และเป็นพระพุทธประสงค์พระพุทธเจ้าท่านก็มีชีวิตตัวอย่างของความแข็งแกร่งมากที่สุดเหมือนกันบำเพ็ญกิจหน้าที่ของพระพุทธเจ้านั้นต้องใช้ความแข็งแกร่งมากเป็นที่เชื่อได้ว่าท่านไม่มีร่มไม่มีรองเท้า ก็เดินเป็นโยชน์ไม่นั่งยานพาหนะ ที่เทียมด้วยสัตว์มีชีวิตหรือคนมีชีวิตมันก็ต้องเดินนี่ก็มีความแข็งแกร่งมากการเป็นอยู่ก็เรียกว่าแข็งแกร่งพระเนรบางพวกจะมีความเข้าใจว่าพระพุทธเจ้านี่มีการขบฉันอย่างกับในรั้วในวังถ้าอย่างนี้เป็นความเข้าใจผิดมากทีเดียวท่านดำเนินชีวิตอย่างที่เมื่อคนขอทานอย่างที่ว่าบางทีก็อย่างที่เรียกอดๆอยากๆพระไตรปิฎกเล่มแรกหน้าแรกๆจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าได้รับนิมนต์ไปจำพรรษาที่บ้านแห่งหนึ่งผู้นิมนต์เขาก็ลืมซะไม่ได้เอาใจใส่เรื่องขบฉันพอถึงเวลาในพรรษาเขาก็ไม่มีอะไร
ราะเป็นฤดูข้าวยากหมากแพงพอดีกันด้วยพระสงฆ์ตั้งหลายร้อยรูปก็ไม่มีอะไรจะฉันที่พ่อค้าที่เลี้ยงม้าขายพาม้าไปขายนะเขาก็มีเสบียงสำหรับม้าคือข้าวตากไว้ด้วยมากสำหรับม้ากินก็แบ่งถวายเป็นพ่อค้าที่ใจดีบ้างใจดีมากแต่ไม่คิดว่าจะเสียขาดทุนด้วยแบ่งข้าวตากให้พระสงฆ์ถวายองค์ละฝ่ายมือใหญ่ๆหรือครึ่งกอบเอาไปทำให้เปียกพอฉันได้โดยไม่ต้องมีแกงมีกับมีพระบางองค์กราบทูลให้เสด็จไปเลยอย่าอยู่ที่นี่พระพุทธเจ้าท่านไม่มีความคิดอย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นจนตลอดพรรษาจนพ้นฤดูฝนนี่เรียกว่ามีความแข็งแกร่งซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้ก็ไม่เอาแน่มันทุกอย่างไปหมดแหละนี่ขอให้นึกถึงพระศาสดาผู้ให้กำเนิดศาสนาที่พวกเรากำลังรับมาปฏิบัติอยู่ถืออยู่มาบวชในศาสนาของท่านเป็นคนแข็งแกร่งหรือกระดูกเหล็กสักเท่าไรขอให้พอใจที่จะฝึกฝนกันในแบบนั้นบ้างคำว่าฟังยุงร้องเพลงนี่คุณเข้าใจว่าอย่างไรมันก็เกินแข็งแกร่งไปได้อีกก็ให้กลายเป็นร้องเพลงได้นี่เป็นตัวอย่างสำหรับเทียบเคียงในเรื่องความแข็งแกร่งขอให้ทำตามระเบียบปฏิบัติที่เคยปฏิบัติกันมาในเรื่องการขบฉันการเป็นอยู่การงานการบริหารงานกรรมกรเหล่านี้เป็นบทเรียนสำหรับฝึกความแข็งแกร่งนั้นจะมีประโยชน์ในอนาคตประโยชน์ทางโลกมันก็เป็นผู้แข็งแกร่งทำอะไรได้ดีประโยชน์ในทางธรรมก็เป็นผู้แข็งแกร่งในทางจิตใจที่จะต่อสู้กับกิเลสแข็งแกร่งทั้งทางกายแข็งแกร่งทั้งทางจิตมันก็ดีใช้ประโยชน์ได้ทั้งเพื่อประโยชน์ทางโลกียะทางโลกและประโยชน์ทั้งทางโลกุตระคือเพื่อจะไปนิพพานเรียกว่าทั้งทางด้านกายและด้านจิตเราจะพูดให้ชัดกันลงไปว่ามีความแข็งแกร่งใน3ระดับกายระดับจิตระดับวิญญาณ ถ้าพูดวิญญาณคุณไม่ทราบกับวงเล็บสติปัญญาด้านกายก็อย่างที่ว่าฝึกฝนมีความแข็งแกร่งทั้งทางกายโดยตรงเนื้อหนังเข้มแข็งสุขภาพอนามัยดีกระทั่งต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นมันต่อต้านเชื้อโรคได้ดีอยู่ในตัวจนกระทั่งความเคยชินด้วยช่วยเข้าไปด้วยต่อต้านเชื้อโรคได้ดีที่สุด
อาหารขอทานมันจะมันสะอาด นี่เรียกเป็นแข็งแกร่งทั้งทางโดยตรงและโดยอ้อมนี่ทางจิตนี่ก็แข็งแกร่งกว่าที่ชาวบ้านเขามี เพราะว่าเรามีการฝึกโดยเฉพาะโดยทางสมาธิภาวนานี่มันทำให้เกิดความแข็งแกร่งในทางจิตนั่นเรียกว่าหวั่นไหวยากเผชิญกับอารมณ์ด้วยความแข็งแกร่งเขาฝึกไว้ดีไม่จะลำบากก็ทนได้นะมันความแข็งแกร่งทางจิตก็เลยไปถึงทางกายถ้าจิตใจแข็งแกร่งทางกายก็ปล่อยแข็งแกร่งไปด้วย จิตชนิดนี้ที่มันจะเผชิญกับภาระหนักๆได้ทั้งในโลกและในทางธรรมทางโลกที่นี่อันที่สามก็ทางสติปัญญาหรือทางวิญญาณความรู้ต้องแน่นแฟ้นไม่ใช่งอนแง่นมีอะไรมานั่นก็เปลี่ยนแปลงกันเรื่อยเรียกความรู้มันไม่ถูกต้องมันไม่ลงรากฐานอันมั่นคงมันก็งอนแง่นมันก็อ่อนแอต้องมีความรู้ที่แข็งแกร่งคือเด็ดขาดลงไปว่าอย่างไรดับทุกข์อย่างไรไม่ดับทุกข์ถ้ามันเป็นเรื่องดับทุกข์แล้วก็ว่ากันเต็มที่เลยสติปัญญาก็แข็งแกร่งคำนวณดูเองแข็งแกร่งทั้งทางกายแข็งแกร่งทั้งทางจิตหมายถึงจิตล้วนๆรวมทั้งระบบประสาทแข็งแกร่งทางสติปัญญามีความรู้เพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับอารมณ์หรือจะต่อสู้กับกิเลสอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยมันอยู่ข้างนอกมันก็เผชิญกันข้างในก็มีกิเลสทางจิตใจเผชิญถ้าจิตใจไม่แข็งแกร่งพอมันก็พ่ายแพ้ทีแรกยอมแพ้แล้วก็ทิ้งหลักเกณฑ์ที่จะต้องปฏิบัติยอมไปตามอารมณ์สิ่งนี้ก็เลิกกันหมดการงานก็ต้องเลิกไม่ประพฤติพรหมจรรย์ก็ต้องเลิกถ้ามันมีความอ่อนแอแต่ถ้ามีความแข็งแกร่งทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสติปัญญามันสู้ได้ก็ให้เตรียมพร้อมไว้ฝึกฝนไว้มากๆให้มีความหมายของเพชรในวัตถุทางวัตถุเพชรมันแข็งกว่าอะไรมันตัดอะไรได้มันแข็งกว่าอะไรเราจะมีความแข็งแกร่งในทำนองนั้นทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสติปัญญาก็ตัดอุปสรรคตัดกิเลสตัดความอ่อนแอพ่ายแพ้แก่กิเลสได้นี่จึงเรียกว่าความแข็งแกร่งขอให้ฝึกกันไว้ทั้งสามชั้นต้องรู้จักกันให้ชัดเจนเข้าใจมันให้ชัดเจนว่ามันมีอยู่อย่างไรเห็นชัดเจนทีเดียวแล้วทำให้มันมีขึ้นมาด้วยรู้สึกว่ามันยังย่อหย่อนอยู่ก็ทำให้มันพอขึ้นมาคนสมัยนี้เขาไม่สนใจจะแข็งแกร่งเพราะเขาหาความสุขด้วยการผ่อนตามอารมณ์ผ่อนตามกิเลสฟังดูดี
การได้พ่ายแพ้แก่กิเลสไปตามอำนาจของกิเลสกลับเป็นความสุขความสบายความพอใจของเขาเขาไม่เห็นว่าความชนะกิเลสจะเป็นความสุขมันถึงเอาแต่ทางตามใจกิเลสสวยงามอร่อยสนุกสนานเพลิดเพลินตามเรื่องเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าต้องการแต่แล้วมันก็ไม่ฝึกการแข็งแกร่งนี่เราเรียกกันทางภาษาศาสนาว่าคนเหล่านี้มันรู้จักแต่เรื่องเนื้อหนังเป็นภาษาศาสนาโดยเฉพาะก็เป็นคำด่าด้วย ถ้าเขาหาว่าคุณนี่มันหลงเรื่องเนื้อหนังเนี่ยก็หมายความเป็นคำด่าอย่างสูงสุดเลย แต่ว่าคนในปัจจุบันในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนั้นบูชาเนื้อหนังก็คือบูชากิเลสเรื่องเนื้อหนังเป็นเรื่องของกิเลสก็เล็งถึงเรื่องกามารมณ์เป็นส่วนใหญ่ เรื่องทางเพศเป็นส่วนใหญ่นักนิยมกันอย่างนี้ทั่วไปทั้งโลกเลยไม่ต้องมีใครละอายใครไม่ต้องมีใครติเตียนใครเขาก็ไม่ต้องการฝึกความแข็งแกร่งอย่างที่เราพูดถึงเพราะเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นก็ถือความพ่ายแพ้แก่กิเลสเป็นความสุขสนุกสนานเป็นสุขความเป็นสุขของเขาอยู่ที่นั่นจึงจะเรียกได้ว่ามีกามารมณ์เป็นนิพพาน มีกามารมณ์เป็นนิพพานนี่มันดึกดำบรรพ์ก่อนพุทธกาลแต่เดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่บูชากามารมณ์เป็นสิ่งสูงสุดกว่าสิ่งใด คนอย่างนี้เขาจะฝึกความแข็งแกร่งไปทำไมแต่เมื่อเราต้องการจะมีความสำเร็จในทางเรื่องที่ดีกว่านั้นสูงกว่านั้นแท้จริงกว่านั้นก็ต้องฝึกอยู่ดีก็ก้าวหน้าไปจากนั้นความรู้สึกที่เรียกว่าอะตัมมยตาที่พูดกันมาหลายวันแล้ว เป็นปัจจัยที่ให้แข็งแกร่งจะเป็นตัวความแข็งแกร่งที่จะกระโดดออกมาเสียจากความอ่อนแอไม่เอากับมันละโว้ยความอ่อนแอนี่ความจมปลักอยู่ในเรื่องอ่อนแอไม่เอากับมันละโว้ยนี่อะตัมมยตาถ้าเขาไม่ต้องการเขาก็ไม่สนใจความแข็งแกร่งนี่บางทีจะหาว่าเรื่องนี้ไม่จำเป็นกับเราพ้นสมัยแล้วสมัยนี้เขาไม่ต้องการกันแล้วเขาความสะดวกสบายสนุกสนานอย่างที่นิยมกันอย่างสมัยใหม่เป็นอยู่เหมือนกับจะแข่งกับพวกเทวดาก็เลยไม่ต้องการพ้นสมัยนี่เขาอาจจะจัดว่าเป็นสำหรับคนบางพวกไม่ใช่สำหรับทุกคนคนบางพวกเอาไปเถอะเรื่องความแข็งแกร่งเรื่องไปนิพพานเอาไปเถอะเราไม่เอาเรายังไม่เอาคนส่วนมากอาจจะคิดอย่างนั้นเขาก็ยิ่งไม่ต้องการความแข็งแกร่งอะไรไม่ฝึกมันจะหาว่าขาดทุนซะด้วยเสียหายอะไรซะด้วยที่ไปแข็งแกร่งสู้อ่อนแอไม่ได้สู้ปล่อยไปตามอารมณ์ไม่ได้แต่อย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกันเหมือนกันนะเพราะการบวชนี่มันมาฝึกความแข็งแกร่งชนะอารมณ์ชนะกิเลสชนะอะไรทุกอย่างชนะอุปสรรคทางโลกภายนอกด้วยต้องการความแข็งแกร่งกันอย่างนั้นในที่สุดก็จมอยู่ที่นั่นนะจมอยู่ในความไม่แข็งแกร่งจมอยู่ในโลกแห่งความอ่อนแอสนุกสนานเพลิดเพลินคือกามโลกไม่ขึ้นจากกามโลกขอให้เข้าใจว่าการอยู่ในโลกนั้นไม่ใช่เพื่ออย่างนั้นไม่ใช่เพื่อจมอยู่ในโลกจะต้องมีความเข้มแข็งชนะเนื้ออำนาจ
ของโลกในทุกๆแง่ในทุกๆมุมปัญหาใดๆในโลกไม่มีแก่ผู้แข็งแกร่งจะลำบากยากเข็ญสักเท่าไรมันก็ยิ้มได้จะมีความทุกข์ครอบงำอย่างไรมันก็เห็นว่าเช่นนั่นเองว่าต่อสู้กันไปอย่างนี้เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดไม่พ่ายแพ้ไม่พ่ายแพ้แก่อารมณ์ที่เลวร้ายชนิดไหนความทุกข์ชนิดไหนมาก็หัวเราะเยาะยินดีที่จะต่อสู้กับมันนั่นแล้วคิดดูสิว่ามันต้องการความแข็งแกร่งกันสักเท่าไรจะอยู่ในโลกไหนคุณจะอยู่ในโลกไหน จะอยู่ในโลกที่อ่อนแอหรือจะอยู่ในโลกที่แข็งแกร่ง อยู่ในโลกของคนที่อ่อนแอหรือจะอยู่ในโลกของคนที่เข้มแข็งมันมีเลือกได้ตามพอใจไม่มีใครบังคับแต่เมื่อคำนึงดูถึงผลที่จะได้รับแล้วมันก็ต่างกันมาก มันก็อาจจะละอายหรือเกลียดหรือเบื่อขึ้นมาเองในการที่อยู่อย่างอ่อนแออยู่อย่างสัตว์ที่อ่อนแออยู่ในภาวะที่อ่อนแอมันก็เรียกว่าอยู่ชั้นอนุบาลชั้นประถมอยู่เรื่อยไปในโลกขั้นนั้นของเด็กทารกที่มันมีความอ่อนแอมันจะเข้มแข็งขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนมันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอย่าลืมคำว่าชีวิตนี่เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ตามที่เราต้องการถ้าไปถือเธอมันตายตัวพัฒนาอะไรไม่ได้มันก็หมดเรื่องนั้นนะแต่ความจริงชีวิตนี่เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ตามที่เราจะต้องการเพราะว่าธรรมชาติมันให้มาอย่างนั้นนะถ้าเชื่อพระเจ้าก็ว่าพระเจ้าให้มาอย่างนั้นถ้าไม่มีพระเจ้าก็มีธรรมชาติมันให้มาอย่างนั้นให้ชีวิตมาสำหรับให้พัฒนาเอาได้ตามใจชอบก็ต้องมีความรู้ที่จะพัฒนาชีวิตให้ได้ตามที่เราต้องการแต่ถ้าเราต้องการชั้นต่ำเกินไปมันเกือบจะไม่ต้องพัฒนาอะไรมันก็ปล่อยไปตามเรื่องแต่ถ้าก็เป็นเด็กอมมืออยู่เรื่อยไป มันต้องสูงขึ้นไปคือว่าอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์เหนือปัญหาเหนือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานะสูงขึ้นไปนี่นั่นจะเรียกว่าพัฒนา มันไปสูงสุดที่นิพพานที่เป็นพระอรหันต์และนิพพานมันสูงสุดที่นู่นเดี๋ยวนี้ยังอยู่กันที่นี่แต่มันก็ต้องพัฒนาให้มันสูงขึ้นไปตามธรรมะที่ละเอียดอ่อนก็คือว่าจากกามไปสู่รูปจากรูปไปสู่อรูปจากอรูปก็ไปสู่นิพพานสูงขึ้นไปอย่างนั้นดีที่สุดในอย่างมนุษย์แล้วก็ไปสวรรค์ชั้นกามาวจรดีกว่าแล้วก็ไปพรหมโลกที่มีรูปเป็นรูปพรหมนี่ก็ดีกว่าแล้วก็ไปพรหมโลกที่ไม่มีรูปก็ดีไปกว่านั้นพอเนื้อจากนั้นไม่มีโลกแล้วไม่มีโลกไม่มีภพก็เป็นพระนิพพานเป็นนิโรธ
เป็นนิโรธธาตุเป็นนิพพานในทางที่จะต้องไปมันมีอย่างนี้จะชอบหรือไม่ชอบก็ตามใจไม่มีใครว่าแต่ว่าหนทางที่จะเลื่อนให้สูงมันมีอย่างนี้อย่างอื่นมันไม่มีในมนุษย์โลกนี่ก็เอากันได้หลายชั้น เป็นคนร่ำรวยเป็นคนมีอำนาจวาสนาเป็นคนสบายไปทุกอย่างก็ได้แต่อย่าลืมว่ายิ่งสูงสุดในทางวัตถุมันก็ยิ่งมีกิเลสรบกวนอันละเอียดอ่อนมากขึ้นไม่ใช่ว่ายิ่งสบายกิเลสมันจะยิ่งลดไม่ใช่กิเลสมันก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นเหมือนกันความอิ่มความพอมันเปลี่ยนได้เรื่อยมันถอยหลังได้เรื่อยไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอเพราะฉะนั้นมันก็พบกับความที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอมีนิทานเล่าทำนองล่อไว้ในคัมภีร์พระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งเลยเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นจักรพรรดิแต่ยังไม่พอก็ขึ้นไปแย่งบัลลังก์ของพระอินทร์ครอบครองพระอินทร์แบ่งให้ครึ่งนึงในที่สุดก็หล่นลงมาเพราะว่ามันไม่มีสาระอะไรนักหนาสวรรค์ก็ไม่สามารถจะดึงตัวไว้ได้หล่นลงมาหมายความว่าคุณจะพยายามจนถึงมีความสุขอย่างสวรรค์มันก็ไม่เป็นที่พอใจตายตัวแน่นอนเด็ดขาดไปได้มันก็ต้องคลายหรือต้องหล่นถ้ามันไม่เลื่อนขึ้นไปสูงกว่านั้นมันก็ต้องหล่นลงมาผมอยากจะพูดให้รู้กันว่าไอ้โลกนี้มันกำลังจะถึงจุดตันมันเจริญจนไม่รู้จะเจริญกันอย่างไรจนไม่รู้จะเอาอย่างไรมันก็ตันไม่มีทางไปกิเลสจะมีอยู่เท่าเดิมมันก็เล่นงานเอายอมแพ้ประเทศเราประเทศด้อยพัฒนานี่ยังไม่ถึงนั้นยังไม่ถึงจุดนั้นแต่ประเทศที่เต็มพัฒนาระวังมันจะไม่มีจุดที่จะไปได้แล้วมันอยู่แค่นั้นมันก็ยังมีกิเลสรบกวนยิ่งเจริญยิ่งมีปัญหามากยิ่งมีเรื่องยุ่งมากมันก็จะเป็นบ้าเป็นโรคประสาทนี่คอยดูประเทศที่เราเต็มพัฒนาสูงสุดโดยอุตสาหกรรมมันจะประสบปัญหาไม่รู้สิ้นสุดยิ่งเจริญในอุตสาหกรรมคนก็ยิ่งว่างงานเพราะเครื่องจักรทำแทนไปหมดนี่คนไม่มีอะไรจะทำยิ่งเจริญอุตสาหกรรมมันยิ่งว่างงาน ยิ่งเจริญโดยเครื่องจักรมันยิ่งผลิตของมาเกินใช้เกินกินเป็นของเกินทั้งปริมาณเกินทั้งคุณภาพมันมีแต่ความเกินมันจะไม่ยุ่งมันก็ยุ่งเวียนหัวแล้วเป็นบ้ารีบหาธรรมะไว้แก้ไขเถอะไอ้พวกเต็มพัฒนาทั้งหลายมันจะเป็นบ้าเพราะไอ้พัฒนาสุดเวียงนั่นเอง จะมีธรรมะเนี่ยมันก็มีความเปลี่ยนคล้ายๆกับว่าเปลี่ยนกระแสเปลี่ยนหนทางมันจะอยู่เนื้อกิเลสทีนี้มันต้องเข้มแข็งต้องอยู่เนื้อกิเลสปล่อยไปตามเดินไปใต้กิเลสใต้ภายใต้กิเลสใต้อำนาจกิเลสแล้วก็ไปตัน ก็ถูกกิเลสเผาลนจนเป็นบ้าจนไปตามเรื่องความเจริญสูงสุดทางวัตถุจะนำไปสู่จุดหมายปลายทางคือบ้าเป็นโรคประสาทแล้วไม่รู้จะไปทางไหน เราเตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้ต้องเป็นอย่างนั้นมีธรรมะไว้
ไม่หลงในเรื่องเหล่านี้ไม่หลงในความหลอกลวงชนิดนี้ไม่ต้องเกินเอาแต่พอดีเอาแต่ที่ไม่มีปัญหาถ้าเอาแต่พอดีมันไม่มีปัญหาถ้าเอาเกินพอดีมีปัญหาเท่าที่มันเกินเท่าไรปัญหามันก็มากเท่านั้นที่จะต้องสู้กันกับกิเลสก็ต้องมีความแข็งแกร่งพอเพราะว่ากิเลสนี่มันเหลือประมาณเหลือกำลังอยากจะพูดเรื่องโลกสักนิดในโลกนี่มันมีอะไรให้หมดแหละมันมีอะไรให้หมดจริงๆในคำว่าโลกนี่เรื่องดีเรื่องบ้าเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องนรกเรื่องสวรรค์มันมีอยู่ในโลกนี้ทั้งนั้นนิพพานเท่านั้นที่ไม่มีอยู่ในโลกแต่มันก็ต้องหากันในโลกเหมือนกันเอามาใช้กันในโลกมาใช้ประโยชน์กันในโลกนี่เพื่อจะแก้ปัญหาในโลกแม้ว่าจะเป็นเรื่องเนื้อโลกก็ต้องเอามาใช้ในโลกเพื่อจะแก้ปัญหาในโลกแต่เรื่องในโลกมันมีสารพัดอย่างโลกมีหลายชนิดมีหลายโลกมีหลายชนิดแต่ว่าทุกชนิดหรือทุกโลกเนี่ยมันอยู่ในตัวคนที่พูดว่าอยู่ที่อื่นที่ดวงดาวดวงอื่นอยู่ใต้บนฟ้าใต้ดินนั่นมันเป็นเรื่องปรำปราพูดกันมาตั้งแต่สมัยที่คนยังโง่นู่นที่คนยังโง่พูดกันอย่างนี้ก็แล้วกันที่คนป่ายังไม่เคยจะรู้อะไรคาดคะเนเอาอย่างนั้นอย่างนี้จนพูดว่าสวรรค์อยู่เหนือยอดเขาสุเมนก้าวขึ้นเขาสุเมนหิมาลัยขึ้นไป 2-3 ขั้นแล้วก็ก้าวอีก 2-3 ขั้นก็ถึงสวรรค์นี่คัมภีร์มีเขียนอย่างนี้บ้าบอเท่าไรคนนึกเอาเองมันยังไม่รู้เรื่องอะไรนี่ยานอวกาศขึ้นไปได้เหนือยอดเขาสุเมนไม่รู้จักกี่ร้อยเท่าพันเท่ามันก็ยังไม่พบเมืองสวรรค์เขาเขียนไว้ว่าพระพุทธเจ้านะเมื่อจะไปจำพรรษาในเทวโลกนะก็ก้าวขึ้นไปทางเขาพระสุเมนก้าวยอดข้ามยอดเขาพระสุเมนสุดขึ้นไปอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงเมืองสวรรค์ เนี่ยคนสมัยนั้นมันยังไม่รู้เรื่องอะไรวาดสิ่งต่างๆตามพอใจสวรรค์อย่างนั้นสวรรค์อย่างนี้วาดว่าอย่างนั้นแหละก่อนพุทธกาลชาวอินเดียเขามีความรู้กันอย่างนั้นเลยทำให้มีโลกที่อยู่ที่อื่นนู่นไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่ว่าอยู่ที่อื่นแต่พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นท่านก็บอกมันอยู่ในร่างกายนี่ร่างกายคนเป็นๆเนี่ยยาวตะวาอย่างนี้มันมีทุกโลกทุกชนิดน่าจะต้องการชนิดไหนก็ได้นรกสวรรค์หรือโลกพรหมโลกอะไรก็ตามมันไม่อยู่ในร่างกายนี่ที่จบที่สิ้นของโลกมันก็อยู่ในร่างกายนี่ด้วยเหมือนกันนั่นเรื่องโลกเอากันมันสิมีความคิดแบบหนึ่งก็เรียกว่าโลกหนึ่งมีความคิดอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าโลกหนึ่งมีความคิดอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าโลกหนึ่งมีความคิดอย่างกามก็เป็นกามโลกมีความคิดอย่างรูปก็เป็นรูปโลกมีความคิดอย่างอารูปก็เป็นอารูปโลกทั้งหมดจบโลกก็เป็นนิพพานดูว่ามันจะต้องต่อสู้กันกี่มากน้อยในการที่เราจะเอาชนะสิ่งที่ไม่ต้องการได้ไอ้สิ่งที่เราเคยปรารถนาเหลือประมาณพอได้เข้าจริงๆมันก็เบื่อมันก็ปรารถนาอะไรยิ่งขึ้นไปอีกพอได้เข้าอีกไม่เท่าไรมันก็เบื่ออีกแล้วปรารถนาให้ดีกว่านั้นขึ้นไปอีก
นี่จิตใจมันเปลี่ยนได้อย่างนี้โลกในจิตใจมันก็เปลี่ยนอย่างนี้ ไม่ต้องตายก็ได้ไม่ทันจะตายนี่มันเปลี่ยนไม่รู้จักกี่โลกในจิตใจของคนเรานี่ชอบอย่างนั้นก็เลื่อนขึ้นไปชอบอย่างนั้นก็เลื่อนขึ้นไปชอบอย่างนั้นก็เลื่อนขึ้นไปชอบอย่างนั้นนี่เป็นอวิชชาทำให้พอใจของแปลกของใหม่อยู่เรื่อยไปความอิ่มไม่รู้จักมีความหิวก็ไม่รู้จักสิ้นสุดจะต้องต่อสู้กับกิเลสหรือต่อสู้กับธรรมชาติอย่างนี้จนอยู่เหนือความเป็นโลกทุกชนิดเหนือรูปโลกเหนือกามโลกเหนือรูปโลกเหนืออรูปโลกมันจะเป็นพระอรหันต์จะต้องใช้ความเข้มแข็งสักเท่าไรจิตใจจึงจะเลื่อนขึ้นมาจากกามโลกถึงเลื่อนได้แสนยากเหนียวแน่นที่สุดนั่นมาสู่รูปโลกก็จับจิตจับใจไปอีกทางหนึ่งไม่เหมือนกับกามแต่มันก็จับจิตจับใจไม่แพ้กันไปถึงอรูปโลกก็ยิ่งละเอียดอ่อนไปกว่านั้นมันยากที่จะถอยมาได้ถ้าถอยมาได้ก็เป็นพระอรหันต์ในชีวิตนี้ไม่ต้องรอแต่ตายแล้วหรือหลายชาติไม่เคยพบที่ตรงไหนที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้ใช้เวลาเป็นชาติเหมือนที่ครูบาอาจารย์สมัยนี้เขาว่ากันอะไรก็ชาติหน้าอะไรก็ชาติหน้าอะไรก็ชาติหน้าครูบาอาจารย์ที่ปัสนาสมัยนี้ก็ยังสอนอย่างนั้นชาติหน้าไว้เรื่อยชาติหน้าไว้เรื่อยหวังอยู่ชาติหน้าเรื่อยแต่พระเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนั้นเพราะว่าเรื่องจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนี่เรื่องจริงมันทำได้ที่นี่มันจัดการกันให้เสร็จเด็ดขาดเป็นได้ที่นี่แต่มันก็ต้องความเข้มแข็งคมเฉียบวิปัสสนาน่ะเป็นเรื่องคมเฉียบสมาธิก็เป็นสมถะสมาธิก็เป็นเรื่องเข้มแข็งเป็นเรื่องกำลังเป็นเรื่องน้ำหนักเรื่องศีลเนี่ยเป็นที่รองรับให้มีความเหมาะสมชีวิตที่มีศีลเนี่ยเป็นชีวิตที่เหมาะสมสำหรับที่จะทำสมาธิและวิปัสสนานี่มันก็คมเฉียบมันจะตัดรุดหน้าไปเลยสมาธิก็เป็นส่งเสริมกำลังให้ตัดเป็นกำลังให้ตัดพูดบ่อยๆแล้วช่วยจำไว้ด้วยวิปัสสนาเป็นความคมสมาธิเป็นน้ำหนักมีแต่ความคมถ้าไม่มีน้ำหนักมันก็ตัดอะไรไม่ได้ให้มันคมเฉียบเป็นมีดโกนแต่ถ้ามันไม่มีน้ำหนักที่จะกดลงไปมันจะตัดอะไรได้มันต้องมีน้ำหนักคือน้ำหนักของสมาธิจึงจะตัดได้แม้ถ้ามันจะทื่อสักหน่อยแต่ถ้ามันมีน้ำหนักมากมันก็ตัดไปตามทื่อๆน้ำหนักก็ไม่ใช่ของเล็กน้อยมันจำเป็นเหมือนกันแต่ถ้ามันมีทั้งน้ำหนักและมีทั้งความคมแล้วมันง่ายสะดวกได้ตัดชุยไปเลยเรามีกันให้พอความแข็งแกร่งในทางศีลก็มีทางสมาธิก็มีทางวิปัสสนาหรือปัญญาก็มีแล้วมันก็ตัดไปได้เป็นว่าเล่นถ้าจะเอาไว้อีกหลายชาติหลายสิบชาติหลายร้อยชาติแล้วก็ไม่รู้จะทำกันอย่างไรแต่ที่ได้จัดไว้นะเพื่อจะเอากันที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้ถ้ามันตายเปล่าก็ตายไปเปล่าก็ไม่ได้ทำกันนะไม่ได้พูดถึงว่าจะไปทำแต่ตายแล้วแต่ว่าก็มีคนเชื่อว่าทำต่อได้ทำต่อตายแล้วทำต่อไปก็ตามใจ
แต่ผมไม่เห็นด้วยที่ว่าจะฝากไว้ให้แต่ตายแล้วสู้ทำกันที่นี่ไม่ได้ตายแล้วจะมีประโยชน์อะไรยึดถือเป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนคนเดียวกันเรื่อยไปนั่นก็ทำให้อย่างนั้นทำให้ผัดเรื่อยเพราะเป็นคนเดียวหวังเกิดใหม่ทำใหม่ถ้าว่าไม่ยึดเป็นตัวตนแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มีตัวตนและไม่ใช่คนเดียวกันนาทีนี้กับนาทีก่อนนาทีหน้าก็ไม่ใช่คนเดียวกันอย่างนี้ต้องรีบทำแต่นั้นแหละจิตยังมีอยู่จิตยังรู้สึกเป็นทุกข์เราก็รีบทำเลยกำจัดความทุกข์นั่นออกไปเสียใช้ความรู้คำนวณเป็นปรัชญาว่าโลกหน้ามีจริงอะไรมีจริงอย่างนี้มันเป็นเรื่องนอกพุทธศาสนาแล้วก็แปลกันผิดแปลโลกอื่นว่าโลกหน้าคือโลกชนิดอื่นนะไม่ใช่โลกหน้าไม่ใช่โลกตายแล้วโลกที่นี่มีชนิดอื่นที่เรียกว่าปรโลกคำนี้แปลว่าโลกอื่นที่ถูกแต่ก็มักจะแปลกันว่าโลกหน้าแล้วก็รอแต่ตายแล้วโลกอื่นไหมว่าในชีวิตนี้จะทำให้เป็นสักกี่โลกก็ได้แล้วแต่การประพฤติการปฏิบัติการเข้าถึงแปลกออกไปมันก็มีหลายโลกอย่าไปผัดโลกหน้าเลยต้องการกันที่นี่เพราะว่าความทุกข์มันอยู่ที่นี่ความทุกข์อยู่ที่นี่จะไปดับโลกหน้ามันบ้าหรือดีคิดดูเมื่อความทุกข์มันอยู่ที่นี่มันจะไปดับแต่ตายแล้วมันเป็นคนบ้าหรือคนดีมันต้องดับกันที่นั่นแหละว่ามีความทุกข์ที่ไหนก็ดับกันที่นั่นมันจึงจะได้รับประโยชน์ที่น่าพอใจอย่าเอาปรัชญาบ้าจี้ที่ไหนมาคำนวณจะได้มีผัดวันประกันพรุ่งโลกหน้าหลายชาติหลายสิบชาติหลายร้อยชาตินี่ไม่ใช่พระพุทธวจนะความเพียรต้องทำกันวันนี้รีบขนาดที่ว่าใครจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้ทำความเพียรที่จะกำจัดความทุกข์เดี๋ยวนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ที่นี่เรื่อยไปไม่ต้องพูดถึงวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เลิกพรุ่งนี้เลิกมะรืนนี้ทำเรื่อยไปเนี่ยถ้าปรัชญากันอย่างนี้ก็จะดีถ้าปรัชญาไว้โลกอื่นโลกหน้าก็ไม่ไหวคิดว่าไม่ไหวมันจะต้องพยายามให้ได้ความดับทุกข์เมื่อมีความทุกข์ที่จะเรียกว่าใช้ได้ที่เราจะปฏิบัติให้ได้จริงตามนั้นก็ต้องอาศัยความแข็งแกร่งแข็งเป็นเพชรแล้วก็มีความพยายามอย่างยิ่งยอดความแข็งแกร่งนี่ไม่ใช่ความแข็งกระด้างความแข็งแกร่งอาจจะนิ่มเป็นน้ำก็ได้พวกนักวิทยาศาสตร์ทุกคนเขาคำนวณกันแล้วทดลองกันแล้วว่าน้ำนี่แข็งกว่าเหล็กนะฟังไม่ถูกก็จะว่าบ้าเมื่อเอาของแข็งมากดลงไปบนเหล็กยังยุบนะเหล็กยังยุบได้นะไม่มากก็น้อยนะเหล็กยุบได้นะแต่ถ้าอัดลงไปบนน้ำที่มันไม่มีที่หลีกไปทางไหนนะ
ไม่กดลงน้ำไม่ยุบน้ำแข็งกว่าเหล็กขนาดนี้โลหะเหล็กที่ว่าแข็งอัดลงไปแรงๆยุบเป็นร่องเป็นรอยเป็นลวดเป็นลายอย่างที่เขาทำปั้มนะแต่ถ้าน้ำทำมันไม่ได้ล่ะถ้าไม่ให้มันมีทางหลีกไปไหนให้กดบนลงบนน้ำไม่มียุบนี่เอาสิความแข็งแกร่งมันอยู่ที่ไหนมันไม่ได้แข็งแกร่งกระด้างมันอ่อนก็ได้มันนิ่มนวลก็ได้มันกลับมีความแข็งแกร่งอย่างนี้ ความแข็งแกร่งไม่ใช่แข็งกระด้างยิ่งแข็งกระด้างแล้วยิ่งจะอ่อนแอความแข็งแกร่งทางกายทางจิตทางสติปัญญาจะเป็นความอ่อนโยนและอ่อนไหวที่สุดอ่อนไหวหมายความมันเปลี่ยนได้อย่างถูกต้องอย่างรวดเร็วแข็งกระด้างใช้อะไรไม่ได้ถ้ามันอ่อนไหวไปได้นั่นแหละจะเป็นความแข็งที่มีประโยชน์เมื่อจิตเป็นสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งถึงจตุตถฌานแล้วจะมีความอ่อนไหวที่สุดมุทุที่ว่าอ่อนนั้นมีมากที่สุดยิ่งอ่อนเท่าไรก็ยิ่งสมควรแก่การงานเท่านั้นกัมมนิยะสมควรแก่การงานยิ่งนิ่มนวลอ่อนโยนเท่าไรยิ่งเหมาะแก่การทำการงานทำหน้าที่เท่านั้นนี่เป็นบาลีที่กล่าวไว้เป็นหลักยืนยันในเรื่องของสมาธิ เป็นสมาธิสูงสุดกลายเป็นอ่อนโยนอ่อนไหวนิ่มนวลควรแก่การงานควรแก่การน้อมไปสู่ญาณสู่วิชาปัญญาอันสูงขึ้นไปที่ความแข็งแกร่งยิ่งเป็นความอ่อนไหวและควรแก่การงานขอให้ฝึกฝนความแข็งแกร่งนี่ให้ถูกต้องอย่าให้เป็นแข็งกระด้างแข็งกระด้างมันใช้ไม่ได้ความอ่อนโยนนั่นมันกลับชนะความแข็งกระด้างแข็งดังเหล็กเงินง่างอ่อนได้ดังใจสุภาษิตโลกนิตมันแข็งมันทำท่าแข็งพูดเสียงแข็งเพราะเอาเงินมาวางให้เห็นอ่อนไปหมดเลยเงินมันง่างเหล็กได้มันก็อย่างนี้ความนิ่มนวลอ่อนโยนมันง่างไอ้ทิฏฐิมานะของคนโง่คนกระด้างคนแข็งกระด้างได้จะชนะคนที่แข็งกระด้างจงชนะด้วยความอ่อนโยนวาจาที่อ่อนหวานจะชนะคนที่ใจแข็งกระด้างของคนโง่ความแข็งแกร่งมันไม่ใช่อ่อนมันไม่ใช่แข็งกระด้างแต่มันอ่อนโยนและมันอ่อนไหวในหน้าที่คล่องแคล่วในหน้าที่คนที่ว่องไวในหน้าที่มันไม่กระด้างแต่มันเข้มแข็งอีกในความหมายหนึ่งแต่มันไม่ใช่กระด้างที่เขาชอบกันนักเรียกว่ากัมมนียะควรแก่การงานภาษาฝรั่งมันเรียกว่า activeness หรือ active มันว่องไวในหน้าที่การงานนั้นมันไม่ใช่ความแข็งกระด้างแต่มันเป็นความแข็งแกร่งที่มันอ่อนไหวไว้ได้ตามที่ควรจะเป็นขอให้ทุกคนฝึกฝนความแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่ความแข็งกระด้างดื้อด้านโง่เง่า
พยายามเถิดให้เกิดความแข็งแกร่งทางกายเข้มแข็งทางกายแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างให้เกิดความแข็งแกร่งทางจิตแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างโง่เง่าแข็งแกร่งทางสติปัญญาถูกต้องคมเฉียบเลยแต่ไม่ใช่แข็งกระด้างให้มีความแข็งแกร่งทางกายทางจิตทางสติปัญญาก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเพชรตัดอะไรได้หมดเลยเพชรทางวัตถุก็ตัดวัตถุได้หมดเพชรทางจิตใจก็ตัดปัญหาทางจิตใจได้หมดนี่เขาใช้เพชรที่แข็งที่สุดเป็นเครื่องตัดอะไรต่างๆเพราะมันไม่มีอะไรแข็งกว่านั้นทางจิตใจก็เหมือนกันเอาเพชรทางจิตใจคือว่าญาณวิชาปัญญาญาณทัศนะปัญญาเหมือนกับเพชรที่ตัดอวิชชาตัดความโง่ความหลงตัดอวิชชามีความแข็งแกร่งของสติปัญญาสามารถที่จะตัดอวิชชาที่มันก็มีความแข็งกระด้างสรุปความว่าช่วยจำกันไว้ดีๆจงเป็นผู้แข็งแกร่งแต่อย่าเป็นผู้แข็งกระด้างให้โง่เสียเวลาเราแข็งแกร่งสำหรับจะคมเฉียบในการที่จะตัดสิ่งต่างๆถ้าแข็งกระด้างแล้วตัดอะไรไม่ได้หรอกตัดก็มันเป็นตัวความโง่ซะเองขอให้ฝึกฝนเสียแต่ในระหว่างที่บวชนะไม่จะบวช 2-3 เดือนถือโอกาสฝึกฝนความแข็งแกร่งนี้ไว้พอจะเอาไปใช้ในอนาคตตลอดชีวิตจะอยู่หรือจะสึกก็สุดแท้เลยมันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพอใจทำบทเรียนประจำวันฝึกความแข็งแกร่งทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสติปัญญาลงทุนซื้อหามาด้วยเหงื่อชอบการต่อสู้การฝึกฝนเหล่านี้มันต้องยอมใช้เหงื่อยอมเสียเหงื่อมันก็จะเกิดความแข็งแกร่งทางกายมันก็ทำสมาธิได้เกิดความแข็งแกร่งทางจิตเกิดแสงสว่างถูกต้องขึ้นมาแล้วมันก็เกิดความแข็งแกร่งในทางวิญญาณในทางสติปัญญานี่ใจความย่อๆมันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นบทเรียนใดๆที่เรามีไว้ในวัดนี้เพื่อฝึกความแข็งแกร่งก็ให้พยายามฝึกให้ถึงที่สุดแม้แต่ว่าไม่นอนสายอย่างนี้ไม่ขี้เกียจไม่นอนสายอย่างนี้ก็เป็นบทเรียนที่ฝึกความแข็งแกร่งถ้าไม่แข็งแกร่งมันก็ไม่ตื่นมันก็ไม่อยากตื่นมันก็ไม่ตื่นมันก็นอนสายมันจะต้องฝึกฝนในความแข็งแกร่งทุกบทตามที่วางไว้สำหรับฝึกฝนกันอย่างไรในหน้าที่นั้นศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญประโยชน์เอาเหงื่อล้างกิเลสเอาเหงื่อล้างตัวกูถ้าใครยอมเสียเหงื่อจะล้างตัวกูได้เท่ากับเหงื่อที่เสียไปจะลดทิฏฐิมานะได้มากเท่ากับเหงื่อที่เสียไปนั่นอย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปถนอมความขี้เกียจไว้อย่าไปถนอมความอ่อนแอไว้ความเลวไหลไว้ท
ำบทเรียนของความแข็งแกร่งกันทุกคนเถิดให้ทันกับเวลาฝึกไว้แต่เมื่อยังบวชนี่มันจะได้มีมากพอใช้ถ้าเราสึกออกไปตลอดชีวิตเลย นี่มันก็1 ชั่วโมงแล้วพูดเกิน1 ชั่วโมงก็ไม่ไหวก็พูดทีละเรื่องดีกว่าก็ขอยุติการบรรยายวันนี้ไว้ในเรื่องความแข็งแกร่งทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางสติปัญญาที่ระเบียบแบบแผนได้วางไว้ให้อย่างชัดเจนแล้วขออย่าได้ละเลยถือโอกาสฝึกความเข้มแข็งไม่ฉันข้าวสัก3 วันก็อยู่ได้มีฝรั่งคนหนึ่งองค์มันฉันน้ำตาลก้อนสี่เหลี่ยมวันละก้อนนะไม่ฉันอาหารเลยอยู่ได้7 วันมันก็มีความแข็งแกร่งในทางร่างกายพอใช้ นั่นขอยุติการบรรยาย